สวัสดีค่ะทุกคนแจ้งข่าวด่วนค่ะกระต่ายน้อยของเราสร้างเรื่องอีกแล้วนะคะหลังจากที่พาพิสูบุกตลาดแล้วบอกว่าอย่าลังเลซื้อเลยจ้านะคะคนนี้เขาสายเปย์อยู่แล้วนะคะเงินเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีแล้วแหมเก็บไว้เดี๋ยวมันเสียมันก็ต้องใช้นะคะทุกคนโดยเฉพาะเงินของน้องลิสน่ะซึ่งหามาจากน้ำพักน้ำแรงค่ะแล้วความฮอตก็ทำให้แบบตอนนี้นะคูณเข้าไปค่ะทวีคูณจริงๆก็เลยมีกระแสข่าวนะสำนักงานเกาหลีสำนักงานคือเลยสำนักข่าวเกาหลีค่ะแม่แอดก็ตื่นเต้นรายงานผิดๆถูกๆแล้วนะตอนนี้เขาบอกว่าลิซ่าได้ทำการซื้อบ้านเดียวแล้วค่ะทุกคนค่ะที่เกาหลีนะคะเกาหลีเกาใจมากเป็นบ้านเดี่ยวในย่านซองบุกดงค่ะไม่แน่ใจออกเสียงถูกหรือเปล่าคะทุกคนใครเป็นเซียนเกาหลีบอกแอดหน่อยซึ่งก็เป็นย่านคนรวยของเศรษฐีเกาหลีเขานะคะเราอาจจะได้ยินแค่กังนำบ่อยๆใช่ไหมเพราะมันอยู่ในซีรีส์แต่มันยังมีอีกหลายย่านเลยค่ะที่คนมีกระตังเขาอยู่กันนะคะหนึ่งในนั้นก็คือซองบุกดงนี่แหละค่ะก็ราคานะคะเบามากเบาคือเราฟังแล้วเบาไปหมดเลยนะคะ 7,500 ล้านวอนค่ะโอ้โหเป็นเงินเท่าไหร่เดี๋ยวให้ดูคือที่แอดคูณเนี่ยคร่าวๆนะคะคูณจาก 7,000 ล้านเท่านั้นแต่จริงๆน้อง 7,500 ล้านวอนนะคะก็ตีเป็นเงินเอาคร่าวๆเลยนะเน็ตเลยนะประมาณ200ล้านกว่าบาทค่ะเป็นเงินไทยคือ200ล้านกว่าบาทนะคะลูกรวยหนูรวยใครๆก็รู้นะคะตอนนี้ต้องใช้คำนี้แล้วทีเดียวนะคะแหมไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นคนเดียวกับที่สอนประโยคไม่มีตังค์แล้วค่ะนะคะไม่อยากจะเชื่อจริงๆซึ่งสำนักข่าวเขาก็รายงานว่าน้องลิสของเรานะคะจ่ายงวดสุดท้ายไปแล้วเมื่อวันที่30มกราคมที่ผ่านมานี่เองค่ะต้อนรับปีใหม่มากๆเลยซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วยหรือเปล่านะคะเวลาที่คุณแม่แวะมานะคะแล้วก็น้องบอกจริงๆขยายครอบครัวจ้าครอบครัวตัวแอลนะคะมีข่าวว่าจะเลี้ยงเจ้าเลมอนอีกตัวก็เลยแบบที่มันไม่พอวิ่งอะค่ะไม่พอตะกุยก็เพิ่มเลยค่ะเห็นบอกว่าทั้งหมด3ชั้นด้วยกันนะคะก็จะมีชั้นบนดินด้วยแล้วก็มีชั้นใต้ดินด้วยเขาบอกพื้นที่อยู่ที่ประมาณ 7,200 ตารางฟุตนะคะแล้วก็บ้านหลังนี้มีที่มาที่ไปด้วยนะอันนี้คือจากข่าวเก่าเขารายงานนะเขาบอกว่าแต่เดิมอะค่ะน่าจะเป็นบ้านของหลานสาวนะคะของผู้ก่อตั้งลอตเต้คอร์ปอเรชั่นนั่นแหละค่ะโอ้โหลอตเต้นี่ก็คือรวยมหาศาลมากนะซึ่งอันนี้ก็คือเหมือนน่าจะเป็นของหลานสาวของผู้ก่อตั้งอะนะคะและแอดก็ไม่แน่ใจว่าเขาขายหรือเขามีการมาอะไรกันก็ว่ากันไปนะคะแล้วก็ส่งต่อให้น้องเรียบร้อยแล้วค่ะเขาบอกว่ามีการทำสัญญากับวิลล่าหลังนี้นะคะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมของปีที่แล้วค่ะแล้วก็จ่ายเต็มจำนวนครบแล้วล่ะลูกแหมเงินมันไม่เยอะอะเนาะขายครบก็แค่200 กว่าล้านบาทเท่านั้นเองก็จ่ายเสร็จเรียบร้อย30มกราคม2023เป็นยังไงล่ะคะเป็นการเริ่มต้นปีแบบปังๆเลยนะซึ่งหลายคนก็มาเดากันต่อว่าอย่างนี้น้องตัดสินใจต่อสัญญาใช่ไหมซื้อบ้านที่นั่นนะคะแต่ถ้าถามใจแอดนะคือแอดรู้สึกว่าไม่ว่าน้องจะยังทำตรงนี้ต่อหรือว่าจะเดินสายอินเตอร์เลยหรือจะไปจีนไปไหนก็แล้วแต่ไม่แปลกที่น้องจะซื้อบ้านไว้ที่เก่านะคะเพราะว่าทั้งเพื่อนทั้งอะไรต่อมีอะไรเนี่ยคืออยู่ตรงนั้นหมดแล้วก็เรียกว่าครึ่งหนึ่งของชีวิตเนี่ยก็คืออยู่ที่เกาหลีใต้อะไม่แปลกที่จะมีบ้านอยู่แล้วก็ยังไงก็ยังต้องมีรับงานตรงนั้นน่ะเนาะไม่ว่าจะไปแบบอินเตอร์ไปประเทศไหนก็แล้วแต่นะคะก็เรียกว่าลงหลักปักฐานไว้ทั้งที่ไทยแล้วก็เกาหลีใต้เอาไว้แบบเป็นวิลล่าแบบพักร้อนสบายๆอ่ะทุกคนมันราคาเบาๆให้แมววิ่งเล่นเจ้าเลิฟตัวใหญ่แล้วไงมันก็ต้องขยับขยายนิดนึงอะนะคะนึกว่าเลี้ยงไดโนเสาร์ลูกใหญ่เหลือเกินนะคะเธอไม่รวยฉันไม่รวยเธอก็รู้คำนี้นะคะแล้วล่าสุดยังตอกย้ำความเป็นมหาเศรษฐีนีด้วยการใช้ Black Card บัตรดำนะคะในการไปซื้อของในตลาดตะมุตะมินะแต่บัตรนั้นโอ้โหเจ้าของบัตรต้องใช้จ่ายอย่างน้อย10 ล้านวอนในแต่ละเดือนเลยนะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญต้องมีทรัพย์สินขั้นต่ำนะคะประมาณ280 ล้านบาทนะคะรวยอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีหน้ามีตาในสังคมด้วยนะคะเพราะบัตรใบนี้เขาจะเชิญให้ทำเท่านั้นนะคะอยู่ๆเดินก็ไปขอทำเนี่ยไม่ได้เขาไล่ออกมานะคือเขาจะเรียนเชิญให้ทำเท่านั้นนะคะห้ามเสนอหน้าไปทำเองเป็นอันขาดเพราะฉะนั้นก็จะมีแต่แบบรวยๆหรูๆเท่านั้นนะเซเลบในเกาหลีที่เขามีกันนะคือทำไมมันปลื้มนะน้ำตามันจะไหลราวกับแบบ
เหมือนเรารวยเองเนี่ยออกแม่แต่จริงๆคือน้องไงแต่ฟังแล้วมันชื่นใจที่วันนี้แบบทุกอย่างมันออกดอกออกผลน้องก็ตังเยอะตังแยะแบบนี้มาจากความสามารถล้วนๆเลยนะคะดีใจกับน้องด้วยนะของขวัญรับปีใหม่โอ้โหโคตรจะเฮงโคตรจะสุดสำหรับปีนี้นะคะไปอีกค่ะไปต่อได้อีกรวยได้อีกนะคะแล้วทุกคนถูกหวยหรือเปล่าเนี่ยหวยออกหรือยังก้อนนะเดี๋ยววันนี้แอดไปก่อนนะคะเดี๋ยวถูกหวยแล้วค่อยมาเลี้ยงฉลองกันบ๊ายบายค่ะ